มาดูท่อนโซโล่อินโทรครับเพลงนี้เป็นควรเก่ามากๆแล้วของวงเดอะซิกเซนส์ก็เมโลดี้โซโล่ตามเมโลดี้เลยนะครับเริ่มต้นท่อนอินโทรก่อนเริ่มต้นที่สาย3ช่องที่2 4สาย2ช่องที่2ขึ้นมาสาย3ช่องที่4 2 4ลงมาสาย2ช่องที่2มาช่องที่5ไอ้ดี1ครั้งสไลด์มา7ลงไปสาย1ช่องที่5สาย2ช่องที่7 5ขึ้นมาสาย3ช่องที่6จากนั้นลงมาสาย2ช่องที่7สาย1ช่องที่5สาย2ช่องที่5มาช่องที่7ของสาย2ดีดซ้ำอีก1ครั้งสไลด์มาถึงช่องที่10มันอยู่ท่อนสโลกลางครับสโลกลางมันจะเป็นเสียงคีนมาก่อนแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นเสียงสโลดิสเสียงแตกอ่อนๆนะฮะโอเวอร์ไดแล้วก็มาเป็นตัวส่งเสียงคีนอีกเริ่มต้นด้วยสาย2ช่องที่5สาย3ช่องที่6ลงไปสาย2ช่องที่5มาช่องที่7สาย1ช่องที่5จากนั้นมาช่องที่7สไลด์มา9 7สาย1ช่องที่5สาย2ช่องที่7ห้าสาย3ช่องที่6สาย2ช่องที่5จากนั้นก็จะเป็นเสียงโอเวอร์ไดซึ่งมีแตกอ่อนมาครับแต่นั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยสาย2ช่องที่5สาย3ช่องที่6สาย2ช่องที่5ตรงนี้นิ้วชี้เราจะถึงทาบ3สาย1ช่องที่5นะมันจะมีเสียงซ้อนนะฮะมีเสียงซ้อนสาย1กับสาย2มันคาอยู่ก็มาสาย2ช่องที่7นะเริ่มต้นตรงที่เป็นเสียงแตกนะสาย2ช่องที่5สาย3ช่องที่6ลงไปสาย2ช่องที่5ตรงนี้เรากดคาไว้แล้วมาดีดสาย1มันจะมีเสียงสาย2คามาด้วยแล้วมาสาย2ช่องที่7สาย1ช่องที่5ขึ้นมาสาย2ช่องที่7ครั้ง3ช่องที่5 3ช่องที่6ถอยช่องที่4สาย3สาย4ช่องที่7สาย3ช่องที่4นะแต่ถ้าเกิดเป็นเสียงคีนตรงนี้คีนก็จะสไลด์สาย4ก็จะเป็นเสียงตัวเดิมฮะสาย3ช่องที่4แต่ตรงนี้มาเป็นบล็อกสาย4ช่องที่9สาย3ช่องที่7แล้วก็สาย2ช่องที่7ตรงนี้ทาบสาย2ช่องที่10 9 7สาย3ช่องที่9 7 6ต้นสโลจบครับจะเป็นเสียงโอเวอร์ไดรฟ์อ่อนๆครับเริ่มต้นด้วยสาย4ช่องที่2 4กลับไปช่องที่2ลงมาสาย3ช่องที่2 4แล้วก็ดีดซ้ำ1ครั้งช่องที่4ของสาย3ครับมา6จากนั้นขยับมาช่องที่7สไลด์ถอยหลังมาช่องที่4นั้นเดินหน้ามาช่องที่6ถอยมาช่องที่2ครับ